ชิ้นใหญ่ไหมเราก็ต้องทอดก่อนแป้งคุกไม่ควรอันนี้ไม่ควรนะควรไปไหมเนี่ยอาจจะคุกๆหน่อยมันร้อนตรงนี้ไหนเดี๋ยวติดกระทะติดกระทะเลยแป้งน้อยไปโอ้เครื่องเอาไม่ออกน้ำตาลด้วยลูกเอามาตั้งยังไม่ได้ก่อนแล้วเขาไม่ได้เปิดเลยนะ
อว่าแป้งมันน้อยไปเนาะกล้วยนี่มันเค็มอยู่เยอะไหมเอามาชิมที่ลูกพูดกันอีกน้ำแห้งเลยตีที่